สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปครับคลิปนี้เป็นการทดสอบนะครับหรือว่าการเรียนรู้การขับรถยนต์ข้ามน้ำนะครับก็เป็นหนึ่งในคาราวานที่บก.จัดไปเที่ยวป่านะครับในช่วงของเมืองคองเพื่อจะไปดอย30,000หรือว่าห้วยน้ำดังนะครับจริงๆแล้วข้างบนนั้นก็มีสะพานนะครับแต่อันนี้เป็นการฝึกฝนให้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องของการข้ามน้ำว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะ เริ่มแรกเลยนะครับของการข้ามน้ำเราก็จะต้องจอดรถครับแล้วก็สำรวจร่องน้ำสำรวจร่องน้ำก็หมายความว่าต้องเดินลงไปเอาไม้เตรียมไปด้วย1 อันนะครับเดินไปดูน้ำหนักนะครับส่วนใหญ่แล้วบก.ก็จะเดินดูแนวล้อขวาดูว่าพื้นผิวใต้น้ำเป็นอะไรเป็นโคลนนิ่มมีความแน่นไหมมีหินลอยหรือเปล่านะครับมีโคลนดูดหรือเปล่านะครับมีความลึกตรงจุดไหนบ้างนะครับเพื่อจะประเมินว่าเส้นทางที่เราจะข้ามนั้นเป็นยังไงอันนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเราไปป่าแล้วเราต้องข้ามน้ำมีน้ำอยู่ด้านหน้าของเรานะครับเราอย่าได้ประมาทโดยเฉพาะรถที่ไปคันเดียวนะครับก็อย่าได้ประมาทเพราะว่าถ้าพลาดพลั้งขึ้นไปแล้วเนี่ยโอกาสที่รถเราจะจมน้ำแล้วเสียหายน้ำเข้าพรมน้ำท่วมเบาะน้ำท่วมคอนโซลเกิดขึ้นได้เสมอแม้แต่เซียนออฟโรดที่ขับออฟโรดมานานก็ยังพลาดถ้าไม่ได้สำรวจร่องน้ำนะครับอีกประการหนึ่งเมื่อสำรวจร่องน้ำร่องขวาไปเรียบร้อยคุณก็ต้องเดินย้อนกลับมาดูล้อซ้ายนะครับแล้วประมาณว่าเดินทั้งล้อไปแล้วก็ล้อกลับให้เรียบร้อยจริงอยู่คุณรีบแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ลงไปสำรวจความรีบนั้นอาจจะเป็นนรกสำหรับคุณเลยนะคือจ่ายเงินค่ากู้รถเสียนะครับเละเทะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันแลกไม่ได้กับเวลานิดหน่อยแล้วก็การเปียกที่จะเดินลุยเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำการก่อนที่จะข้ามน้ำนะครับต้องทำอะไรอีกนะครับ1ลดกระจกทุกบานลงนะครับ4 บานมี4 บานก็ลดลงทุกบานเลยนะครับฝึกไว้นี่ฝึกไว้น้ำจะเชี่ยวหรือไม่เชี่ยวเราฝึกไว้นะครับเราอาจจะไปเจอร่องน้ำที่ซุดแล้วก็ที่เราอาจจะสำรวจหลุดสำรวจล้อมันตกลงไปรถพลิกตะแคงขึ้นมานะครับไอ้คนที่อยู่ในช่วงที่รถพลิกรถหงายไอ้นั้นก็เบลเปิดไม่ออกกระจกเปิดไม่ได้รถไฟฟ้าระบบล็อกคราวนี้ยุ่งไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นปลดเบลด้วยนะครับนอกจากปลดล็อกแล้วนะครับปิดแอร์ปลดล็อกแล้วนะครับลดกระจก4 บานแล้วก็เข็มขัดนิรภัยอย่าคาดนะครับต้องถอดออกนะครับแล้วเตรียมตัวแล้วจำไว้นะครับย้ำเตือนเลยนะครับลูกคุณนั่งหลับอยู่อะไรอยู่นะครับปลุกให้ตื่นเลยอาจจะเป็นภรรยาคุณหลับอยู่ใครก็ตามที่หลับอยู่ในรถปลุกให้ตื่นหมดนะครับเพื่อตั้งสติวันหนึ่งถ้าไปเจอน้ำเชี่ยวขึ้นมาคุณขับรถนะครับฝ่าน้ำเข้าไป รถมันถูกน้ำพลิกตีเจอร่องน้ำนะครับรถพลิกกลางลำน้ำเขาจะได้มีสติได้ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาแล้วโอ้โหฝันไปว่ากำลังว่ายน้ำอยู่เปล่าจริงน้ำกำลังขับรถจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการฝึกซ้อมไว้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานนะครับรถยนต์คุณไม่ต้องไปลองนะครับโอเคถ้าไปหลายๆคันคุณอาจจะลองได้คุณมีโฟสโลคุณก็ใส่โฟสโลเลยนะครับมีดิฟล็อกคุณยิงดิฟล็อกให้ติดก่อนนะครับโอกาสที่จะพลาดพลั้งมีอยู่ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งเป็นรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับคุณใส่อยากลองขับเคลื่อน2 ล้อคุณลองไปเรียบร้อยแล้วพอคุณไปติดกลางลำน้ำอยากจะกด4มันกดไม่ได้ครับระบบไฟฟ้าบางทีมันโก่งกงนะครับมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างมันยังไม่เข้าแล้วคราวนี้คุณไปติดกลางลำน้ำสถานการณ์ก็มานะครับท่อนซุงก็อุตริลอยน้ำมาชนรถคุณโป้งพังเลยนะไม่พังอะบุบนะครับเพราะฉะนั้นคุณใส่ไปเลยนะครับคุณมีอาวุธอะไรใส่มี4สโลก็ใส่4สโลนะครับยิงดิฟล็อกได้ก็ยิงนะซื้อรถ1 ล้านกว่าบาทนะครับมีอาวุธอะไรใส่เต็มที่นะครับเมื่อคุณติดคุณจะต้องรู้ด้วยว่าจะดันเดินหน้าต่อหรือจะถอยหลังนะครับคุณต้องคิดบางทีการถอยหลังแล้วเทคใหม่การถอยหลังแล้วหาเหลี่ยมเทคใหม่อาจจะดีกว่าการดันเดินหน้าอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสมีครั้งเดียวและยิ่งน้ำเชี่ยวๆนะครับคุณจะต้องเตรียมสถานการณ์ด้วยว่าการขับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะไปขับขวางลำน้ำไม่ได้นะครับก็ต้องเอาหัวเนี่ยหันสู้น้ำไว้นะครับหันสู้น้ำไว้บางทีต้องมีการโยกพวงมาลัยเข้าช่วยด้วยผมเห็นหลายคันในคลิปที่ขับรถไม่เปิดกระจกเลยปิดฟืมมิด
มืดมิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขากลัวน้ำเข้ารถหรือเขากลัวน้ำออกจากรถนะครับโอ้โหมันอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องลดกระจกด้วยนะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยถ้าน้ำเชี่ยวต้องประเมินแล้วนะครับคันที่หนึ่งนำไปคันที่สองจะทำยังไงแล้วลงน้ำเนี่ยให้ลงทีละคันไม่ใช่คันหนึ่งยังไม่ผ่านเลยคันที่สองขวางเรียบร้อยแล้วไอ้คันที่หนึ่งขวางคันที่สองคันที่สองก็ติดกลางลำน้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นพื้นฐานอาจจะไม่ได้เจอหรอกนะครับแต่ว่าฟังไว้วันหนึ่งคุณไปอมกลมอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับลำน้ำเดียวขาเข้าได้แต่พอน้ำขึ้นคุณออกป่าไม่ได้นะครับคุณจะได้ประเมินว่าคุณจะเอายังไงนะครับเมื่อขับรถข้ามลำน้ำเรียบร้อยกลับมาก็มาดูแลนะครับอาจจะเปิดดูน้ำมันเฟืองท้ายหน่อยนะครับว่าให้ช่างเขาดูหน่อยนะครับว่ามันมีการผสมเข้าไปหรือเปล่ารั่วหรือเปล่าถ้าเป็นสีน้ำตาลโจ๊กๆแสดงว่าน้ำซึมเข้าเฟืองท้ายแล้วก็เฟืองหน้าด้วยนะครับมันจะทำให้เฟืองท้ายและเฟืองหน้าพังเอาง่ายๆนะครับก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องข้ามนะครับน้ำแต่รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ซีนมาดีนะครับถ้าเราข้ามเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแป๊บเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถึงขั้นกับแช่เลยนี่ก็ลำบากอยู่นะครับอย่างจุดนี้ก็เป็นจุดลำน้ำเมืองคองก็เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่เราเที่ยวป่าเที่ยวคาราวานก็จะให้ทุกท่านเข้ามาลองฝึกการข้ามน้ำกันดู